ช่ไหมครับผมแล้วก็ไฮแบนด์ทีนี้มันไล่ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผม ขอ Wi-Fi ได้ไหมครับได้ครับวันนี้มามีตัวนั้นแหละที่บอกว่าเปลี่ยนที่2แล้วไม่จบ ไอ้ตัวเนี้ยที่ผมส่งร้านพี่นั่นแหละเนี่ยตัวเนี้ย มันยังจบไม่จบ ใช่ผมก็เลยเก็บไว้เป็นอะไรก่อน คือระบบของภาคสัญญาณอย่างที่เราควรจะรู้นะครับ ครับ ตรงนี้ก็คือว่าคำว่า DRX DRX กับ PRX PRX ก็คือตัวนี้ PRX port เห็นไหมมันจะมี transceiver PRX กับ DRX DRX กับ PRX PRX มันเป็นตัว receiver หลักของระบบ receiver หลักมันก็คือเขาเรียกว่าเวลามีสัญญาณรับเข้ารับส่งเข้าออกเนี่ย ครับผม มันจะเข้าที่พอร์ตนี้ก่อน ส่วน DRX มันจะเป็นเสริมของสัญญาณเสริมอย่างเช่นเสริมในส่วนของพวก GPRS หรือ GPS มันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันก็สามารถมันไม่ได้ใช้งานตลอดใช่ไหม ครับผม DRX ย่อมาจาก Discontinuous Receive อ๋อ ก็คือการรับสัญญาณที่ไม่ต่อเนื่อง ครับผม นั่นแหละมันก็จะอยู่ในส่วนของพวกมาอยู่ในส่วนของพวก GPS หรือภาครับสัญญาณด้วยคืออย่างบางรุ่นเนี่ยอย่างสมมติถ้าเป็นแบรนด์พวกแบรนด์บอร์ดไฮแบรนด์อ่ะ ครับผม มันจะมีการแบบบางทีมันจะเสริมขึ้นมาเลยเพราะว่ามันต้องการการรับส่งที่ความเร็วสูงแต่จังหวะการทำงานแบบนั้นนะคือเราจะไม่รู้แต่หลักๆถ้าเกิดเครื่องไม่มีสัญญาณเราต้องมาไล่ PRX ก่อน PRX คือส่วนนี้นะครับทีนี้การไล่ตรงเนี้ยหนึ่งก็คือเราจะทำยังไงว่าเฮ้ยเขาเรียกว่าไงนะไล่จากตรงไหนอันดับแรกเราต้องไปหาเสาอากาศมันก่อนนะครับET modulator เมื่อวันก่อนก็เรียนไปเรื่องเกี่ยวกับภาพจ่ายไฟใช่ไหมของอันนี้ transceiver เสาคำอยู่ฝั่งนั้นหรือเปล่าฟอนต์เอ็นหรือเปล่าพี่ ใช่ครับมันเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองอย่างเงี้ยเสาอากาศของ CPS นี่จะลองไปเสาอากาศนี่ครับต้อง100%มันถึงจะชัดนะ
นี้เป็นมิดแบนกับไฮแบนใช่ไหม มีแบนอะไรกัน อ่า ASM คืออะไรครับ ASM คือ Antenna Switch Module อ๋อ คือในส่วนของ Antenna Switch LAT คืออะไรไม่ใช่ LAT LAT มันเป็นชื่อเรียกของเสาอากาศ อ๋อ นะ ถ้ารู้ความหมายเนี่ยมันก็นะเข้าใจดีขึ้น นี่มาเห็นไหมตรงนี้จะเป็น Antenna Feed เห็นไหมมันเขียนว่า Antenna Feed and Connector คือ จุดที่มันต่อออกเสาอากาศ ครับผม นี่เห็นไหมเมื่อกี้มาตรงนี้ นี่คือเนี่ย J Lab RF คือถ้าเราอยากรู้ว่ามันแปลว่าแบบอ่านชื่อเรียกว่าอะไรโดยตรงก็มันเป็นชื่อเฉพาะ แต่อยากรู้ความหมายก็อาจจะ ถ้าให้เดานะ ครับผม มันเป็น low antenna connector หรืออะไร text อะไรทุกอย่างที่มัน contact ที่มันสามารถเชื่อมต่อกับเสาอากาศได้นะครับตรงนี้ทีนี้มันเข้ามาตรงนี้ เวลาเราจะทำงานเราก็จากเสาอากาศเนี่ยเข้ามาปุ๊บมันมาผ่านตัวฟิลเตอร์ตัวนี้ฟิลเตอร์ตัวนี้ แล้วมันก็วิ่งเข้าไปที่มันจะมีอยู่ไหมแยกออกไปสองส่วน ก็คือ low band ASM antenna 1 อันนี้เป็น low band อันนี้เป็น mid band กับ high band ครับ ทีนี้เราจะต้องรู้ว่า เรากำลังไล่ในส่วนของ low band mid band หรือ high band อืม การที่เราจะรู้ว่าเฮ้ยมันคืออะไร เราก็ต้องรู้ว่ามันรับสัญญาณภาคไหนได้บ้าง อืม สมมติว่า เราต้องลองใส่ซิมก่อนหรือเปล่าหรือว่า สมมติ ลอง ว่าเรามาเราก็รู้อยู่แล้วนี่ว่ารับดีแท็กไม่ได้หรือรับ อ๋ออ อะไรไม่ได้หรือรับไม่ได้ทั้งหมด ทำไม่ได้ทั้งหมด ถ้ารับไม่ได้ทั้งหมดมันไม่เกี่ยวข้องกับส่วนนี้หรอก อ๋อ แต่ว่าผมจะสอนให้ไล่ดูว่า อ๋อ เวลาเราไล่เพื่อที่จะมาเขียนไดอะแกรมเผื่อจะไปสอนคนอื่นหรืออะไรเงี้ย อ๋อครับ นะครับ เราก็ต้องมาดูว่ามันแยกออกไปเป็นสองส่วนก็คือโลแบนกับไฮแบนสมมุติว่าโลแบนมัน900 ครับผม ไอ้ 3G 900เนี่ยมันไม่ทำงานลูกค้าบอกใช้งาน 3G ไม่ได้เลย อ๋อ ใช่ไหม ครับผม เพราะ 4G นี่จะเป็นไฮแบนกับมิดแบน มิดแบน สมมติว่าใช้สัญญาณ 3G ไม่ได้ โอเค เราไฮไลท์ตรงนี้ แล้วก็ copy แล้วก็ไปค้นหาจุดที่เชื่อมต่อ ลองวาดดูไหมล่ะ ไม่ต้องวาดกันเลย ไม่ต้องวาดครับ เดี๋ยวจะช้า ผมบอกให้ฟังก็ได้ครับไปปุ๊บ มันก็จะเข้าข้างนี้ เห็นไหมว่าโลแบนเข้ามานี่โลแบนก็จะมีสองอันเหมือนกัน ถ้าเราไล่กลับไป มันก็จะไปเจออีกตัวหนึ่งนะครับ ครับผม แต่ว่าเมื่อกี้เสาอากาศที่เราไล่มาตรงนี้ ผ่านวงจรฟิลเตอร์ ก็ อันนี้น่าจะเป็นวงจรโลพาส โลพาส คือสัญญาณต่ำผ่านได้เพราะ L มัน อ่า ความถี่ต่ำผ่านได้ง่าย ถูกไหม ครับผม โอเค ความถี่สูงก็มากองโลกาวอีกทีหนึ่งเห็นไหม ครับผม เนี่ยถ้าเรารู้ว่าโลพาสฟินพาส อ๋อ ไฮพาสเป็นยังไงเนี่ยฟิลเตอร์พวกนี้เป็นไงเราเห็นเรารู้เลยมันกองความถี่ต่ อ๋อ ำไอ้ความถี่สูงลงกาว ครับผม เห็นไหมความถี่ที่สูงกว่าลงกาวไป ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้มันวิ่งเข้ามาที่ U L A S M I F ก็คือ L A ก็คือ low band antenna switch module หมายมันมาเข้าในส่วนของ front end ตรงนี้ low band antenna switch module ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้ ถามได้ไหมพี่สมมติว่าถ้าผมดูวงจรดูวงจรเองแล้วผมไม่รู้คืออะไรเนี่ย เราสามารถหาคำตอบได้ที่ไหนครับ มันหาคำตอบได้ที่ไหนหรอคุณหา Google ใน Google ก็ได้ Google ใช่ไหม แต่ต้องเป็นค้นหาอีกพักหนึ่งอ่ะ อ๋อ หมายความว่าไอ้พวกเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับ ครับ ระบบความถี่ของสัญญาณเวลาไป ต้อง หา เดาๆเอา มันไม่ต้องเดา มันหาได้ หาได้เลยเกี่ยวกับสัญญาณ คือหนึ่งก็คือต้องไปค้นหาในเรื่องของไปค้นหาข้อมูลในเรื่องของความถี่วิทยุ อ๋อความจริง สองค้นหาในเรื่องของแบนด์พาส อืม แบนด์พาสของในสัญญาณ แล้วก็ไปดูในเรื่องของ LTE อ๋อ LTE long term evolution อะไรเนี่ย ครับผม LTE list band อืม LTE list band คือมันจะบอกว่าในส่วนของพวกเนี้ยแล้วก็ไปดูในส่วนของสัญญาณที่เป็นโมดูลประมาณแบบเมื่อวานผม ครับผม จะเคยเปิดให้ดูนะครับ ครับ ตัวนั้นมันก็จะบอก
บอกลิสต์มาว่าตรงไหนแล้วเราเข้าไปหาดู อ๋อ ชื่อย่อมันเป็นยังไง อ๋ออ อะไรเป็นยังไง แต่พอเรารู้แบบชื่อย่อหลักการคร่าวๆเนี่ยเห็นไหม Radio LBSM ก็ Low Band Antenna Switch Module ครับผม ก็กว่าจะหาไม่ได้มันก็ต้องค้นหาข้อมูลนิดนึงแค่นั้น ครับ แต่แล้วพอมาตรงนี้ เราก็มาดูว่าไอ้ Low Band เราเนี่ยมันเป็นแบนด์8ใช่ไหมตรงนี้เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างเนี่ยโลแบนคือแบน8ใช่ไหม ครับผม โลแบน8แบน8เราก็ไปดูว่าแบน8มันอยู่ตรงไหน อ๋อ 50อีกนี้6 32นี่แบน8นี่ใช่ไหม ใช่ครับ แล้วก็คลิกไปเลยอันนี้เราไล่เฉพาะในส่วนของสัญญาณนะครับมันมีลายน้ำอยู่ LBSM IN เดี๋ยวขอกาแฟได้ไหม ได้ครับ ถ้าเสร็จว่าจะกินกาแฟเลยเอาสักแก้วไหมพี่ ตอนแรกผมกินมันนี่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยกินเอาละสิ ไม่ได้เกี่ยวอ่ะพี่ คือพอเรามาเจอแบรนด์8เนี่ยเราต้องการไล่แบรนด์8เราก็ไปพิมพ์ค้นหาแล้วกดไปดูมันมาเข้าตรงนี้เห็นไหม ครับ แล้วมันมากรองสัญญาณอีกที กองที่ต่ เห็นไหมมันกรองหลายรอบมาก ำกองที่ต่ำกว่าใช่ไหม กรองบางทีต่ำโลพาสฟิลเตอร์กรองคนอื่นทำผ่านได้ มาเข้าตรงไหนครับ ULBPA U ก็คือพวกยูนิตก็คือโมดูลของมันใช่ไหม ครับผม LB low ไอ pass โลพาส PA ก็คือ power amplifier มันมาจากเสาอากาศผ่านแอนเทนาสวิตช์ ครับผม แล้วก็มา PA เหมือนอย่างที่เคยเรียนไหม ใช่ครับ เห็นไหมมันไม่เคยแบบ เหมือนซ้ำๆเป็นศูนย์เอาไว้ก่อนอะ ใช่ มันไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ใช่ เพียงแต่ว่าอุปกรณ์มันอาจจะเพิ่มมาเพื่อกรอง หรือเพิ่มมาเพื่อทำให้มันมีการแบบแยกสัญญาณได้ชัดเจนขึ้น เพื่อความแบบสมัยก่อนมันอาจจะรับได้บ้างไม่ได้บ้างอันนี้มันจะตรงเป๊ะเลยมันก็กรองมา พอกรองมาปุ๊บเสร็จ เราก็ไปดูว่า ช่วงเห็นไหมว่าพอเราไล่ย้อนกลับมาเนี่ยจริงๆช่วงนี้เป็นเอาพุทใช่ไหมเราต้องไล่ย้อนกลับมาเป็นพุทใช่ไหมเราก็มาดูว่าแบรนด์8ไปไหนนี่แบรนด์8อยู่ข้างบนเห็นไหม ครับผม 50 ERX LB1 18 PM 900 จะรู้แล้วก็ไปวางเรื่อย เราก็ไปวาง คือวิธีการไล่เราก็ไล่เฉพาะแบรนด์ไง ๆ แบรนด์นี้เป็นอย่างนี้เราก็ไล่ไป คือถ้าเราไปดูแบบเฮ้ยมันมีเยอะแยะเลยเนี่ยไส้พวกเนี้ยเราจะงง ใช่ แล้วสมมติถ้าเราไปเขียนแบบตรงนี้เป็นสายอย่างเงี้ยเราโอ้โหเยอะมากงงมาก เราไล่เฉพาะเป็นแบรนด์นี้ มันก็จะกลับมาตรงนี้ออกมานี่ ตรงนี้เราก็รู้แล้วมันเป็น C coupling ใช่ไหมกรองสัญญาณให้แบบเหมือนกับว่ากระแสตรงผ่านไม่ได้กระแสสลับผ่านได้ ครับผม โอเคแล้วเราเข้าไปจาก PA ใช่ไหมเอาไปนี่ปุ๊บอันนี้เข้ามาที่ไหน WPR นี่ WPR แสดงว่าทุกตัวมันก็ต้องผ่าน WPR ก่อนดูฮัลโหลครับ ครับผม เดี๋ยวกำลังติดสอนอยู่มีธุระอะไรด่วนไหมเดี๋ยวโทรกลับนะมาเข้า WTR เพราะฉะนั้นถ้ามันรับสัญญาณไม่ได้เลย ครับ ทุก ผม แบรนด์ ครับผม มันอาจจะเป็นที่นี่ไหมใช่ไหม ครับผ ทำ ม ไมเปลี่ยน WTR ถึงหายแต่ว่า
ก่อนจะเปลี่ยน WDR วัดไฟเลี้ยงก่อนไหมหรืออะไรก่อนไหมจริงปะ ครับผม LDO ที่เราเรียนมันเมื่อวานเนี่ย LDO อะไร12 หรือ 15 ที่มันมาเลี้ยง WDR เนี่ย อ๋อครับผม แล้วก็นอกจาก LDO ที่มาเลี้ยงแล้ว ก็ยังมีพวกไฟเลี้ยงพวก VCC main ที่มาเลี้ยงเข้าไป อ๋อ ถูกไหมปกติแล้ว VCC main มันก็จะมาอยู่แล้ว ไอ้ไฟที่มันไม่มาคือพวก LDO เราวัดไม่กี่ตัวเราก็จะรู้ว่า LDR WDR มันเสียหรือไม่เสียถูกไหม มันเป็นไปได้ไหมครับว่าสมมติว่าภาคอื่นเนี่ยมันไอไฟเมนเข้าไอทีอื่นมันมาแต่ไฟเข้าเนี้ยไม่มามันก็มีไหม ก็มีครับ มีเหมือนกันใช่ไหมอ๋อ เพราะมันไม่มาเราก็ไปดูว่ามันไม่มาเพราะอะไรตรงไหนที่ อ๋อ เป็นต้นเหตุของ IC ตัวนั้น ก็สำคัญคือไฟอินก็สมควรเช็คใช่ไหม ใช่ครับ อ๋อ เช็ค ไฟ ค เล็ รั ก บ พอมาตรงนี้ปุ๊บ WDR ออกอะไรไปบ้างภาคนี้ออก50 PRX TA1I กับ IQ เห็นไหม IQ พอนึกภาพออกอย่าง IQ I กับ Q I กับ Q ภาคสัญญาณมันต้องมี IQ ไง ไอคิวไม่เคย TXI TXQ ก็ยังได้ยินแต่ RXTX อะไรพวกนี้ครับ RXQ I มันจะมี2อันที่ว่าเป็นสัญญาณอินเตอร์ลับกับเป็น IQ อ่ะมัน อ๋อ เดี๋ยวผมไล่ไปดูถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมันจะมี IQ อยู่ ไม่น่าจะเคยเรียนมา ใครเรียน ไอ ครับ คิวเนี่ย ใครเรียนต้องเรียนมาแล้วล่ะถ้าเกิดผ่าน3มันก็เข้ามาที่ไหน เข้ามาที่ UBBR ก็คือ CPU baseband ใช่ไหมมันส่งสัญญาณ TX IX นี่แหละ IQ เนี่ย CA1 เนี่ยแต่มันเรียกเป็น CA1 I กับ CA1 Q นะครับเข้ามาเพราะนั้นพอมาเสร็จเวลามันออกมันจะออกไปที่ TXI กับ TXQ ใช่ไหมเป็น TXI P TXQ ตรงนี้มันเป็นพอร์ตสำหรับคุยกันระหว่าง CPU baseband กับ WTR แต่ตัวนี้มันเป็นการคุยกันระหว่างอะไรเป็นพักส่งใช่ไหมคือเรารับมาแล้วเนี่ยตัวนี้รับใช่ไหม รับ เวลาส่งก็ส่งออกตรงนี้ใช่ไหม ออกทางนี้ อ TX ส่งทรานซิสเตอร์ ใช่ 3 เมตร อันนี้คือ RX ใช่ไหม ครับผม แต่ว่าถ้าเราดูดี RX คือ receive ใช่ไหมฮะ ๆใช่รีซิฟถ้าเราดูดีๆถ้าสมัยก่อนคือ RXI ครับผม RXQ อ๋อ ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันแบบเพิ่มการ CA นี่ผมจำได้เมื่อวันก่อนผมเพิ่งอ่านตัวย่อมันเป็นเกี่ยวกับภาคสัญญาณนะครับ เนี่ย CA1 มันจะมี2พอร์ต CA1 CA2 IQ แต่ละพอร์ตเนี่ยแต่พอร์ตนี้ไม่ใช้ CA2 ไม่ใช้ ใช้แค่พอร์ตเดียวหรือมันทำเผื่อมาไว้อย่างเงี้ย อ๋อ แต่แล้วพอมันออก TXP มันจะไปไหนมันส่งกลับมาที่ WDR เห็นไหมครับทีนี้ WDR เนี่ยตอนนี้เรากำลังคุยถึงเรื่องแบน8อยู่ใช่ไหม ใช่ครับ อินมาทางนี้เอาก็ต้องออกมาทางนี้เอาออกมาทางไหนอะแบน8ดูนี่ตัวไหนเนี่ยนี่ใช่ไหม ครับ แบน8ถ้าเป็นต่างประเทศ900หรืออะไรพวกเนี้ยมันมีแบน26แบน20 27อันนี้ใช้ที่ต่างประเทศ แต่คือใน ของไทยมันใช้แค่แบน อ๋อ 8แต่มันเป็นย่านความถี่เดียวกัน ออกความถี่เดียวกัน คือโลแบน อืม ประมาณ700ถึง900เมกะเฮิรตซ์นะครับแล้วมันก็ออกมาที่นี่ แล้วก็มาผ่าน C coupling กับปิ้ง แล้วก็ออกมา PA in map ใช่ไหม ครับผม นี่จะออกไป PA แล้ว อิน มาที่ ULA กลับมาที่ PA เห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้ว PA ก็จะส่งออกไปที่เสาอากาศเพราะฉะนั้นลูปของมันก็จะเป็นประมาณตัวนี้เห็นไหมว่าเราไล่เป็นแบบ อ๋อ ใช่ไหมจากเสาอากาศ ครับผม เข้ามานี่แบน8อันนี้คือเราสรุปมาย่อ อ๋อ ๆไอตัวเมื่อกี้เนี่ยอาจจะแบบเยอะแยะไปหมด อันนี้สรุปมาจากในวงจรเลยนะ ใช่สรุปจากจอแล้วก็เข้ามา PY แบน8 GM 900มาที่ WTR ส่ง receive เนี่ย RX เห็นไหม TRX เนี่ย receive มาทางนี้
มันจะมีส่ง2ชุดแต่ชุดนี้ไม่ได้ใช้แต่ผมเขียนเกินไป อ๋อ ชุดนี้ไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปลบออกแล้วก็เดี๋ยวค่อยพิมพ์เป็น PDF มาให้ อืม ส่งมาที่เบสแบน CPU เบสแบน CPU ส่ง TX กลับมานะ TX I P กับ N แล้วก็ Q P กับ N คือ positive กับ negative อ๋อ ส่งกลับมาที่ WTR WTR ก็ส่งกลับไปที่ PA อ๋อ PA ส่งไปที่ Antenna Switch เพราะตัวนี้เป็น bidirection อ๋อไปกลับ ส่งไปที่ Antenna Switch Antenna Switch ส่งกลับไป อืม แต่ว่าพวกเนี้ยมันสามารถที่จะไอ้เบสแบน CPU เนี่ยมันใช้ I2C ของภาคเบสแบนคือ RFFE2 มาควบคุมการทำงานของ power แล้วก็ไอ้ตัวไอ้นั่นด้วย Antenna Switch แล้วก็ตัว PA ด้วย อืม เห็นไหมครับว่า1ภาคสัญญาณมันวิ่งอย่างนี้ภาคคำสั่งมันวิ่งอย่างนี้ มันใช้ตัวนี้ควบคุมแล้วไฟเลี้ยงพอเราแยกออกมาปุ๊บเราก็รู้นี่เราถ้าเราเอาไฟเลี้ยงมาเอาคำสั่งมาเอาภาคสัญญาณเส้นสัญญาณมางงไหมครับงงตอนนี้ขนาดแยกยังงงเลยนะ ใช่งงเลย อันนี้คือโอเคไหมอันเนี้ยผมสอนตรงนี้คือจบคือภาคสัญญาณแล้วเนี่ยว่า เพราะว่าการไล่มันไม่จำเป็นต้องไปไล่ทุกแบรนด์ อ๋อ เราไล่ทีละแบรนด์ไล่ทีละแบรนด์เราจะเข้าใจแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้แบรนด์พาร์ทแบรนดิ้งที่ผมแบบให้ดูตรงเนี้ยทีแรกเนี่ยอันนี้เราต้องจำว่า อันนี้ผมก็ได้มาจากเครือข่ายของประเทศไทยที่เขามีข้อมูลให้ว่า อืม ประเทศไทยเนี่ยใช้คลื่นไหนบ้าง อืม ดีแท็จะใช้คลื่น 2001 2008 แล้วก็คลื่น 2003 อืม 2003 นี่จะเป็นแบรนด์ 40 ไปแล้ว เวลาเราไล่เราต้องไล่ B40 อืม มีที่มัน B40 แต่เกิดตัวเนี้ยเมื่อกี้ผมไล่มันจะ B8 ใช่ไหม ถ้าไปไล่ภาค 2001 2008 3G ธรรมดาก็ไล่ B1 B3 มันก็จะเหมือนกันหมด เหมือนกับที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยว่า เฮ้ย ไล่จาก Antenna Switch เข้าไป ผ่านอะไรบ้าง ผ่านอะไรบ้าง นี่ทุกวันนี้มันใช้ก็มี3ตัวนี้ ใช่ครับ นี่ก็3ตัวนี่ก็ ใช่ 3ตัว ใช่ในแค่นี้ที่ประมูลแล้วก็เดี๋ยวน่าจะปีหน้าหรือปีไหนที่เขาจะประมูลเป็นอีกรอบ อ๋อ แล้วก็ถ้าเราทำงานโทรศัพท์อยู่ เราก็จะรู้ว่าเขาประมูลขึ้นไหน อืม สมมติประมูลขึ้นอะไรอ่ะ850 อ๋อ 850ก็เป็น B5 อ๋อ ใครได้ไปเราก็ผัดใส่ อ๋อ ตรงนี้เพิ่มนี่คือหลักในการไล่ภาพสัญญาณว่า อันดับแรกเราต้องรู้ว่า สัญญาณที่มันหายไปเนี่ย หรือมันรับคลื่นไม่ได้อาจจะเป็น AS D tag หรือ True อะไรพวกเนี้ย อ๋อ มันหายไปแบรนด์ไหนที่ แบร มัน ด์ไหน มีปัญหา อืม ถ้ามันหายไปหมดทุกแบรนด์แสดงว่าภาครับหลักก็คืออาจจะเป็น WTR ก็ได้ อืม ใช่ไหมเพราะว่า Antenna Switch ที่มันรับไม่ได้เนี่ยมันแยกโลแยกไฮแต่ WTR เนี่ยมันประมวลผลหมดทั้งโลทั้งไฮ อืม ทั้งโลทั้งไฮทั้งมิดเดิลตรงนี้ไง ตัวนี้ ตรงเนี้ยก็คือโลที่ผมได้ให้ดูใช่ไหม ครับผม ทีนี้พอมาดู middle band M band ก็คือมันก็เหมือนกันเห็นไหมแต่ว่ามันเปลี่ยนจากตัว B8 เป็น B34 B9 B6 B2 อะไรประมาณนี้ อืม นะแล้วแต่เราที่เราว่าจะไล่เพราะว่าภาคที่มันวิ่งไปเนี่ยมันจะวิ่งไปแบบ เหมือนกับว่า แต่ละแบรนด์ที่เราหา อืม ครับ อันนี้คือเสาอากาศโลกับมิดเนี่ยคนละเสากันเหรอพี่ คนละเสาครับ อืม ตัวเนี่ยอันนี้เป็น UH ก็คือ high มันอยู่ตรงไหนพี่เสาไอไฮกับโลเนี่ยครับผม ก็ ผมว่ามันใช้เสาเดียวกัน อันนี้ผมใช้ 6S 6S จะมี2เสาอากาศ อ๋อ เออ ถ้ารุ่นอื่นอาจจะเสาเดียวก็ได้ รุ่นอื่น ไหม อาจจะเสาเดียวก็ได้ครับ อ๋อ มันก็ต่อมาตรงนี้ อืม ครับอย่างของ iPhone 6 มันจะรู้สึกมันจะมีตรงนี้ด้วยนะ อ๋อ นี่เสาของอันนี้ข้างบนเป็น Wi-Fi ครับ ใช่ไหมข้างล่างนี่เป็นเสาอากาศอีกชุดหนึ่ง อืม มันจะส่วนใหญ่มันจะมี2 สองเสา ใช่ส อ๋ อ อง เสาคือบางทีไม่ใช่มีแค่2เสาด้วยบางทีมีถึง4เสา อ๋อ 4 จุดที่รับสัญญาณ นะอันนี้ก็ถ้าเราไปดูไฮแบนด์อ่ะเนี่ยไฮแบนด์ก็จะเปลี่ยนไป B ก็จะเป็น B40 B41 เห็นไหมที่ใช้ในไทย แล้วก็จะไล่ TX
IQ RX ตอนแรกเราบอกงงถ้าเราปิดตัวนี้ออกว่าเป็น RXQ นะ RXQ นะเพราะเหมือนที่เคยเรียนมา ผมจำได้จริง Q กับ I นะ IQ XI จำ Q ไม่ได้ คืออะไรฮะย่อมาจาก Q เหรอผมจำไม่ได้เลย I อ่ะพี่ I ก็เหมือนกันนะ GXI เพราะว่าผมตอนนี้มันเหมือนมันจำมาโดยที่แบบไม่คิดจะไปหามันเลย อ๋อ แล้วก็แบบเดี๋ยวลองหาดู เพราะว่าที่ผมไปเรียนดร.โมบายพี่10 กว่าปีที่แล้ว นะฮะ ก่อนจะไม่ได้สอนนะอาจจะสอนแบบข้ามๆอ่ะพี่ ไม่ได้สอนทั้งเล่ม มันเป็นเหมือนเป็นสายคู่กันนะประมาณนั้นนะครับ มันต้องมีอะไร มันเป็นลายเป็นลายเฉยๆครับเป็นบัตรหรือเป็นอะไรพี่ เป็นบัตรของ เป็นบัตรอ๋อโอเค เดี๋ยวผมหามาแล้ว ไม่เป็นไรพี่รู้ว่าเป็นบัตรก็พอละเป็นชื่อเรียกของบัตรนะ I กับ Q ก็เป็น GX กับ I I กับ Q มีสองสาย ครับผม มันจะเป็นบัตรของมันนะครับ ครับผม เดี๋ยวแต่ที่ไม่แน่ใจนะ ถ้าแน่ใจเดี๋ยวค่อยบอก ไม่เป็นไรพี่ ผมค่อยหามาให้ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของภาคระบบก็คือชาร์จดีกว่า ครับผม ชาร์จ